คือไม่รู้เป็นไรถ้ามันแบบสูงมาใช่ไหมแล้วหนูจะขาสั่นตอนเดินแต่ว่าเพื่อนต้องรอนะนี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม Coffee Wall นะครับผมอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์พักพิวาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ต้อนรับค่ะสู่พักพิวานะคะ อันนี้จะไปลงไหนครับเนี่ย อ๋อนี่จะไปลงลอสแองเจลิส ลอสแองเจลิสเลยนะครับ ขออนุญาตครับผม โอ้โห สามารถมาได้เลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำโซนบินเครื่องบินให้ฟังนิดนึงนะคะ ครับผม ด้านหน้าคุณผู้โดยสารสามารถเดินไปถ่ายรูป ครับ ที่ห้องนักบินได้เลยนะคะ ครับผม แล้วด้านหลังสุดเราจะมีห้องพิพิธภัณฑ์แสดงของเก่าของ ครับผม อันนี้เป็นของการบินไทยเราใช่ไหมครับ เป็นการบินไทยโบอิ้ง777 อ๋อ 200นะคะ ครับผม ไปเมื่อปีเปิดประจำการไปเมื่อปี63นะคะ ครับผม โอ้เมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ ใช่ะ ครับผม แล้วก็อย่าลืมไฮไลท์ของเราตรงกลางลำนะคะ จะมีออเดอร์เครื่องดื่มชากาแฟเค้กไอศครีม โอเคครับ มีเมนูแนะนำเป็น Coffee Wall นะคะ ครับผม อร่อยๆเชิญเลย ครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้โห แอร์ของประเทศไทยนี่สวยที่สุดแล้วครับ ไว้ขอบคุณค่ะ ครับ สวย น่ารักค่ะ ๆ ครับ โอ้โห อันนี้ขึ้นระดับอะไรนะนี่ VIP First Class โอ้โห นี่นะครับนั่งก่อนนั่งก่อน เดินทางมาไกลนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลมอื้อหือนี่นะครับเป็น Boeing 737 นะครับเพิ่งปลดระวางเมื่อปี 2563 นะครับทุกสิ่งทุกอย่างยังดูใหม่เอี่ยมนะครับอันนี้จะพาเข้ามาที่ห้องนักบินนะครับผมโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นสำหรับพนักงานหรือไม่ก็แอร์โฮสเตสนะครับผมนี่บริเวณที่นั่งตรงนี้นะครับขออนุญาตพาเข้าห้องนักบินนะครับผมโอ้โหนี่นะครับห้องนักบินนะครับบรรยากาศนี่ดีมากนะครับผมนี่เครื่องเพิ่งปลดระวางเมื่อไม่นานมานี่เองนะครับไม่ทราบว่านักบินท่านสุดท้ายที่เป็นกัปตันนี่คือใครนะครับท่านใดนะครับผมแต่ก็ขอขอบคุณนะครับที่พาผู้โดยสารนะครับเดินทางไปทุกทิศทุกทางนะครับผมนี่ชมบรรยากาศนะครับผมโน้นลำที่เราขึ้นลำแรกนะครับผมมาลำที่2นะครับผมของผมนี้มาขึ้นลำที่3แล้วครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่เป็นเครื่องของสายการบินไทยนะครับ Boeing 737 ในห้องนักบินนะครับผมนี่สิ่งทุกอย่างนะครับบรรยากาศในห้องนักบินนะครับผมถ้าเป็นปกติเราจะไม่ได้เห็นนะครับนี่ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนักบินนะครับโอ้โหชั้นนี้นะถ้าไม่ใช่คนรวยจริงๆนะครับขึ้นค่อนข้างยากนะครับผมนี่มีผู้โดยสารของเรานะครับขึ้นลงหลายลำนะครับจะไปศรีสะเกษจะไปลงอุบลมั่งครับนี่โอ้โหคักเดี๋ยวเดินไปท้ายๆนะครับผมนี่คือชั้น VIP นะครับอันนี้แม่ย่านางใช่ไหมครับโอ้โหแม่ย่านางนะครับสุดยอดเลยนะครับขออนุญาตนะครับโอ้โหน่ารักมากเลยครับนี่ โอ้น้องคิดได้เนาะ อันนี้แต่งตัวปกติอะ
ปกติแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับผมอื้อหือนี่นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม เครื่องหมายแล้วก็เหรียญนะครับ โอ้โห เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมนี่ชุดนักบินนะครับ เรือรบนะครับผมแล้วก็เหรียญกล้าหาญนะครับผม นี่ดาบปลายปืนนะครับซามูไรของญี่ปุ่นนะครับซองลูกปืนนะครับผม นี่คือของแท้ๆนะครับผมบรรยากาศนะครับ เรือรบสมัยเก่านะครับผม ปืนใหญ่นะครับผม อันนี้เป็นหุ่นของน่าจะเป็นทหารทางยุโรปนะครับนี่มีวอด้วยครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตโอ้โหนี่เรือรบสหรัฐนะครับไม่รู้ว่าลำไหนนี่เขาเก็บไว้ทุกอย่างเลยครับผมนี่เป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับผมโอ้โหสมัยก่อนนะครับเวลาที่เขาลบกันเนี่ยเขาจะใช้แป้นพิมพ์นะครับ SOS ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับผมในยุคเก่าๆนะครับที่ไม่มีการสื่อสารเหมือนยุคดิจิตอลเนี่ยเขาเรียกว่าสื่อสารด้วยโทรเลขนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่จะของระดับนายพลทั้งนั้นนะครับโอ้อันนี้ของไทยครับผมหมวกนี่ของแต่ละประเทศนะครับผมอันนี้เป็นของกาชาติครับแต่ถ้าค้อนเคียวเนี่ยจะเป็นของปกครองด้วยระบอบสังคมนะครับก็คือคอมมิวนิสต์นะครับระบอบคอมมิวนิสต์นะครับผมหมวกอันนี้นี่เป็นหมวก UN นะครับผมเพื่อนผมเคยไปเก็บระเบิดนะครับของ UN ที่เป็นทหารนะครับอยู่ที่เขมรนะครับผมมีทุกอย่างนะครับนี่ตะเกียงนี้ที่บ้านผมก็มีอยู่1ชิ้นนะครับผมเก็บไว้อยู่นะครับ